ไปไหนกันไปไหนกันอะไรนะ เดี๋ยวดินตกเหรอก็หมูอ้วนดูรองเท้าครับดินนี่ครับยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย ดีไหนข้าวอาหารเช้าแก ไหนโชว์ให้แม่ดูซิไหนอาหารเช้า อะไรของแกเนี่ยกินขนมเป็นอาหารเช้าเหรอ ใช่ ไหนเจลลี่อยู่ไหนไหนทำใหม่ดิโรด้าอุ้ย เดียนผมมีเดียน ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะครับ ประคอยประคองดีนมาแล้วอ่ะ รับกระเป๋าเรียบร้อย จ้า ตาดาจะตกอีกไหมเนี่ย น้องคนนั้นเขาพูดว่าอะไรนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อนนี้ เพราะว่ากระเป๋ามันเยอะเดี๋ยวผมไปเลื่อนรถมาให้ตรงนี้นะครับ เก่งมากอะไรอีกอะรองเท้าแตะ มีไปไหนครับ มี เซเว่น ไม่ทิ้งบอกนี้ว่า มีจะไปทิ้งบอมอีกแล้ว มีทิชชู่ นี่ครับ หน้าตาคนอยากทิ้งบอม มาถึงสุราษฎร์ก็สร้างแลนด์มาร์กแล้วอะครับ ทำไม สร้างแลนด์มาร์กไป เฮีย ถึงแล้วครับ มีครับจากโก้มีเป็นแครอทครับดูสิ ฮัลโหล อยู่บนเรือกันแล้วครับดีดชอบไหม กินแต่ขนมแกไอ้อ้วน ร้องไห้เมื่อกี้แทบร้อง เฮ้ยมันถนัดเกินไป หลังการถ่ายทำกุ้ยดิน สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าฝนตกนิดหน่อย ดินครับ กุ้ยดินด้วยวุ่นวายมากครับ เจ้าเด็กคนนี้อยากถ่ายรูปครับ โอ้ยน่ารักมาก ปกติเจ้าเด็กคนนี้ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะครับ คือรอคิวเพื่อได้ถ่ายนะจ๊ะ ถ้าพี่เขาเย ไป อะ ไป มาก ไป เลยนะ ใครก่อนไปเร็วเขาใส่ของคุณแม่อาจจะไอจ้า เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาจะถ่ายเหรอ เอาเด็กกับป้าของเขา เขาให้เรือผิด น่ารักมากค่ะคุณแม่ ยิ้มหวานอีก หัวเราะฮ่าๆแล้วหัวเราะฮ่าๆทำหน้าโมโหหน่อยโมโหโอ้โห ครับ กินอาหารเที่ยงครับ ดินเอาอะไรลูก ดิน บรรยากาศหลักล้านครับ เป็นทำไม เป็นอะไรนะลูก ช
ช้อนหมูเหรอ มันหวานทอดปะเนี่ย ให้ดูถ้วยอ่ะ ทางบ้านว่าเยอะแล้วเจอนี้เข้าไปอ่ะ อืม นี่ ดูหน้าตาเหมือนกันเลยนะหมูฉันว่าเรากินอันนี้แหละ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะมี มันก็เขาก็ไม่เลือกตัวใหญ่มากให้เราไง ไอ้พวกนี้แหละครับ ที่เรากินเมื่อกี้แซ่บมก เฮ้ยบาบออาจจะไม่ใช่ก็ได้อย่าเทนะลูกค่อยๆให้ ชอบใหญ่ ว้าย 6 โมงเย็นแล้วครับ ทุกคนพยายาม แต่จะอุนจิกว่าจะได้ไปกินปลายานานมาก ไปดูแก๊งอุนจิกันครับอุนจิช้า ไม่ออก อุนจิ ฉันไม่ได้อุ่นจ้ะ มาถึงแล้วครับป้ายาที่ทุกคนหาโดยเฉพาะอุดดี้ มาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะ ตอนนี้อยาก อยากกินแต่อาหารทะเล หอยนางรมตอนเนี้ย หวานเอาแล้วนะคะ พร้อมยังคะ เอาแล้วนะ น้ำปักไก่ โอ้ยมือบังหมดเลยดูเองดูหน้า สั่งอะไรเพิ่มนี้ อยาก ฉันชอบอันเนี้ย หอยกระตีนฉันสั่งปูเพิ่มกั้งดอง อันนี้อร่อยกว่าอันนะเนี่ยอันนี้คือหอยเลย ผักตีน หอย อันนี้แบบไม่เลือดมาก หวานปั่นไหมครับ หอยแครงไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ใช่ หวานปั่นคือไม่ผ่านครับ ใช่ไม่ผ่านกินไม่หวานเลย เตียนปู มาจ้ะ อยู่หนองนากินกับ มา ปู หา อัด พี่ จ้า จ้ะ มาจ้ะมาจะรีวิวปูให้ค่ะ อยู่บ้านกินกับปูอัดจ้า นี่ไปเรียนแกะมาจาก YouTube แล้วเนี่ยปูโคตรดีปูแบบดีมาก จ้า ข้าวผัดดีไหมคะข้าวผัดอร่อยไหม แต่รีวิวข้าวผัดหน่อยจ้า ข้าวผัดอร่อย กิน มา นิดหน่อย ก จ้าอร่อยไหมจ้า วันนี้จะรีวิวหอยหวานนะ ทำชิมสิเป็นไงครับรสชาติ โอ้โห หน้าตาตากินอะไรครับเต็มปากดูดเอานมก่อนดูดกินนมก่อนแล้วก็กลืนนมให้เรียบร้อยแล้วค่อยกินคอนเฟกต์ ตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วครับ กรอง กำลังขับรถขึ้นเรือ ต้องลงผู้โดยสารต้องลงเดินใช่ไหมคะ อ้าว หนูไม่ต้องลงใช่ไหม เอ้ามึงลงใครจะขับล่ะ สาดแดกแล้วปะโจ ไปพี่ จะไม่ทันก็ขอรับ น
นะครับ โตลงครับ ถึงเกาะแล้วครับ ตอนนี้กำลังรอโจอาล่าออกมานั่นโอ้โหน่าเบิร์ดกันโหลกจริง ตอนนี้เรากำลังไปที่หาดครับ ใช่ เกาะหมู เกาะแมวได้ไหม ได้เกาะอะไรก็ได้แหละเนี้ย โอเค ก่อนแน่นๆได้ไหม เกาะเล่นๆไม่ได้ ทำไมย่า เป็นหรือ โอ้โห เราก็มาถึงที่เกาะสมุยแล้ว เรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อไปเกาะหมูกุดูดโดยใช้บริการพี่ศักดิ์ที่เราไปอ่านเจอมาใน Facebook นี่นะคะมีล่ม นี่คือเรือของเรา ทุกคนอยู่บนเรือเรียบร้อยนะครับพร้อมออกเดินทาง ก่อนลูกตื่นก่อนมันยากมากบินถ้าหนูไม่ตื่นอ่ะ หมูมาแล้วพี่กำลังไปไหนวะ อ๋อ เราก็จะไปดำน้ำขอรับ เสื้อพร้อมแล้วครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อย กดดำน้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก แล้วก็น้ำจะขุ่นไม่สะอาด ทุกคนก็แต่งตัวมารอเกอร์ เกิดจ้ะ อดดำน้ำ เด็กก็อดดำน้ำด้วยเลย กล้องรอแล้ว อยากดำน้ เพราะว่าอะไรแล้วหนูอยากทำอะไรอะหืม อยากทำอะไรคะ อยากทำอะไรอะ ำอยากอยู่บนเรือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ดินคืนนี้ เธอ สวัสดีครับน็อกไปแล้ววันจะจุดตั้ง ไม่ไหวแล้วครับ เปลี่ยนหัวแล้วครับ กำลังไปที่พักขอรับ
ถึงโอเคอย่าขยับเยอะนะลูก ตอนนี้นะคะติดตามการสถานการณ์การติดเกาะของมูดีนกับหมูแกน ช่วยมีหน่อยเด้ทำยังไงถึงจะเดินหน้าวะ ทางนี้ใช่ไหมเดินหน้า สั้นมากจะถ่ายยังไง ข้างเดียวติดจะสปินบริหารกล้ามแขนบริหารกล้ามแขน โอ้โหกำขึ้นหนักมากค่ะโอ้ยไปแล้วเราไปหาประตู หาได้ไหม เอาแล้วมีไปไหน หยุดแกนต้องเรียนการพายเรือขี่เรือวันนี้ความรู้สึกจะตกจริงๆนะ ใช่จ้ะ แบบมุนหาแดดเราต้องแบบเป็นความหาแดด นี่ค่ะ ความพยายามในการถ่ายรูปอย่าเพิ่งแอคค่ะวิดีโอ เอาเป็นวิดีโอป้าจริงเชียว อย่าดัดจริต เอาใหญ่เลยนะ หุยเลสโกมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเลสก็มาโอเคเลสก็มาที่ไม่มีหมุนฉันมาถ่ายคลิป อยู่ร้านมิ้งครับครัวจันหอม สวัสดีค่ะ ริมทะเลบรรยากาศดีมาก ใช่อยากมาตอนที่แบบยังมีแสงแดด แม่ซอมแพ้หอยครับ มาไม่ได้นอนเดี่ยง เดี๋ยวรอดูอาหารครับผม แพ้ไป1จ้ะ อันนี้ปลาหมึกไข่เค็มเลย รีวิวหน่อยว่า มันเผ็ดเด็ด เอาปลาหมึกไข่เค็มเลย ต้องหักลูก แล้วก็ทำเหมือน มาใหม่ ก็ทำเหมือนนี้ทำไมเนี่ยจะไม่ได้เริ่ มาม โรงเรียนแพงเนี่ยต้องเริ่มก่อนกระดาษ ตีนเลย กินกาโตะเลย ฉี่แตกแน่ ป้าเอา กระต่ายดี พี่แกอยากกินกาโตะปะเนี่ย ใครจะได้ก่อนลุงเน็ตกดพาลุงเน็ตได้ก่อน เน็ตแพ้ ตีน ป้า ให้มันกันเร็วโพดเดี๋ยว ไอ้แค่อีกแล้ว3 อัน โอ้ยหลอดแล้วหลอดแน่นอน ตีนดิ คนพูดจะกินกาโตะ ทำไมแกดีใจที่โดน แกปวดท้องฉี่แน่ กาโตะไม่ได้ดีน 1 2 3ตีนกดดู อุ้ย วายประตูโดน ว่าเจ้าจะกินอะไร ป้าโตกินอะไรดี ดินเจ้าซันโตรี่ ซันโตรี่โอเค มาใครจะถึงก่อน ไอ้ยแกอยากกัดจระเข้ อ้าว ห้าอะไรล่ะในลำโพงลุง
นะคะเพิ่งจะมาค้นพบกันว่าตอนกำลังจะกลับว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ โอ้โหมีเบียดมีอะไรโอ้โหลุง ร้านบ้านใต้หนึ่ง อันนี้มาเป็นร้านบ้านใต้เป็นร้านข้าวแกง เป็นร้านข้าวแกงใต้แบบtraditional นะจ๊ะ อันนี้พะโล้อันนี้ผัดอะไรอ่ะ ไม่รู้ข้ามไป ดอกไม้อะไรต่อ ข้ามไป เกลือ ไตปลาคือแบบอร่อยมากนัวมากไตปลา อันนี้โคตรเด็ด อันนี้ คั่วกิ้งปลาดุกคั่วกิ้งปลาดุก แล้วก็มี แกง หวาน เขียวหวาน ที่รสจัดจ้านมาก พริกแกงแบบหอมๆแล้วก็ครับเห็นนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิอันนี้คือแถมน้ำพริกกะปิกับผักหนึ่งถาดอร่อยมากทุกอย่างเลยครับอร่อยจริงๆเด้ออันนี้เจ้าเด็ก เจ้าเด็กกินพะโล้ครับ กินได้พะโล้อย่างเดียว ตัดให้หน่อยครับ ไปกินก่อนนะครับ นี่นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่ Baby Din Say helloเฮ้ยมือเลอะแม่แม่เราดินกินแพนเค้กด้วยโอเคไหม เสร็จแล้ว รอครับลุงเนสรอ หน้าแบบกวงกวาย ดินไม่ไหวแล้ว นี่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มาเลยมาหน้าตาลุงเนสเลยสองลุงหลานผู้คลั่งไคล้ในของหวาน เลย เอาเลยไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่เช้าอะ เอาเลยจ้ะตื่นมายังไม่หยุดกินเลยอ่ะ เอาละจ้ามือ อ่ะ ละ เอา จ้า สิเดี๋ยวมาบอกหน่อยแซ่บไหม มีต้องกินกับตีนนี่ อันนี้ก็ความมือของนิดหนึ่งปากกว้างๆขนาดนั้นเลยใช่ไหม ใช่จ้ะ ไม่เห็นมีซ้ำให้ ลิ้น โอ้โหถ้าข้าวอะคำใหญ่ไม่ได้นะ แต่ขนมคำใหญ่ได้ไหนหันหน้านำทำหน้าอร่อยให้ดูหน่อยเดียนหันมาทำหน้าอร่อย เรียนแล้ว เอออ่ะ กำลังไปห้องพักแล้วขอรับ ผัดจ้า
ที่ Amazing มากชู หลังจากเก็บของเสร็จก็มานวดกันครับ ตอนกำลังเลือกกลิ่นครับ อันนี้จะเป็นมิ้นท์ค่ะเดี๋ยวอีกมื้อหนึ่งนะคะ อันนี้กรีนแบบกุหลาบ อันนี้มะพร้าวค่ะ มะพร้าว มาแล้วเจอต้นเลยมะพร้าวใช้สายมะพร้าว ตอนนี้อยู่ห้องนวดนะครับ เป็นห้องละ2 คน ห้องที่วิวสวยจะเป็น3 กับ 2นะคะ บูดี้ จะวิวสวย นี่คือห้องขึ้นเคียงของเรานะคะ บอกอีกทางไปอีกทาง ตัวดำมาก นวดเสร็จแล้วครับทุกคนรีวิวหน่อย เป็นไงบ้าง ตัวเบาหวิวเลยจ้าจากอ้วนๆรู้สึกเบาเลยอะ แต่ตูดยังใหญ่เท่าเดิมนะจ๊ะ เด็กทำอะไรรอเด็ก ใครจะไปเล่นน้ ใครเล่นน้ำอีกแล้วค่ะ ดีนโดนบับเบิ้ลยิงตูดบับเบิ้ลยิงตูด พันต้นทำพลังจำได้เลย เอาบับเบิ้ลยิงตูดดิน เมามัน แล้วเขาเรียกฉันจะกำลัง กำลังช่วยกันแต่งตัวให้หลานนะครับ เพื่อเล่น ฉันกัดทั้งเกย์และแม่แก ำลอยไหมนี่ไงลอย ไหนวิ่ง เอาไว้เลยวิ่งเลย ไม่ตอ มีเป่าตรงนี้เพิ่มให้จะได้ลอย ตัวเด็กทำแขนแตกแล้วค่ะหนูดีนะเนี่ยอันนี้ครับ ทำไมกูไม่เห็นวะ แม่งก็เสือกงูอีกมองไม่เห็นนี่แล้วก็มาดูเลย เอาแล้ว ไม่ส
ลงบนกระเป๋า คือเตรียมมานานมาก หวาดระแวงลุงเนทุกชั่วขณะ เออ เตรียมกันตอนไหนหรอกระเป๋าใคร กระเป๋าฉัน อ้าวเหรอนี่อะไรอ่ะ เปิดไฟดิ เปิดตรงไหนอ่ะ อะไรอ่ะอุ๊ดหลังจากนี้อีกยาวนะจ๊ะพี่จ๋า เปิดดูจะรู้ว่าทำไมหนูอีกยาว อะไรเหรอไม่คืออะไรอ่ะ ฉันเขียนเอง เขียนคิดไหมเนี่ย เอาเหรอ จะเขียนอะไร มันละลายเหรอ มันจางหรือเปล่า ฉันไม่รู้ด้วย เขียนว่า My Fiance เขียน อ๋อเหรอ เออ My friend คืออะไรอ่ะงง พี่ยอนเซ่ แกะยัง พี่ย ไง อน เนี่ เซ่ ย คนหัวให้ทั้งหมด นึกลับมาก คือฉันน่ะกลัวมันแบบกระทบกระเทือน คือตอนนี้แม่หมูก็กำลังอบรมหมูดีนอยู่นะ เป็น คะ ของที่ฉันอยากได้เหรอ มันเขียนอะไรอ่ะ My อะไร ฟิยอนเซ่ ไม่ศึกษาเลยเหรอว่ามันเขียนยังไงอ่ะ เขียนฉันเปิดดิกชันนารีเลย ผิดน่ะ มันต้องมีตัว C ด้วย เอ้า มันไม่มีเหรอทำไมมันจางอ่ะ อ่ะ F I A N T E ไม่รู้ ยิ้มกุ้มกริ่มมาก โอ้ยหลายชั้นแน่เฮ้ย อะไรอ่ะอุ๊ดทำไมเป็นรูปกล้อง แป๊บนึงขอไปตามไอเดียก่อนพี่อย่าเพิ่งแกะต่อ อะไรอ่ะลุงเนท เฮ้ยโอ้ยนี่ของจริงกล่องอย่างเดียววะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะลุงเนทมันคืออะไร เปิดไงวะ นี่ก็ ออกมาของจริงดีไม่มุกใช่ไหม ของปลอม Apple Watch รุ่นไหน ใหม่สุดเลยนี่อุดดี SE ไม่หก นั่นแหละ Apple Watch อยู่คนอื่นแล้ว เดี๋ยวพี่จัดให้งามๆ1 ดอก แล้วก็มาบ่นนี่นั่นอยากได้เลนอยากได้เลนเขาต้องเสียใจแค่ไหนเนี่ย เลี้ยงได้ทุกคน อยู่โคโค่แทมนะครับ วันนี้น้ำขึ้นครับกดดูอะไรนะ กระบองไฟ กระบองไฟ กดปรังเลย แต่ไม่เป็นไรครับได้กินพิซซ่าก็พอสำหรับผม ตบมืออร่อยมาก สมคำร่ำลือของเขาแหละ อร่อยมากครับ ราคาแพงกว่าแบบ แต่ว่ารสชาติแบบดีมาก ปรัง อันนี้ 390 บาท อืม แต่ว่าให้แน่นอยู่เด้อ อร่อย ไม่มาถึงเกาะสมุยไปที่ร้านข้างบ้านคาเฟ่ได้นะคะสปาเกตตี้ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่อยากถ่ายเลย มากอ่ะ อันนี้คือซอสปูจ้า หอมมาก คุณพี่รีวิวพิซซ่าให้หน่อยค่ะคุณพี่ค่ะ ได้จ่าตะโก ไม่ต้องทำน้องออยหยิบไปนี่แหละ ไปแล้วค่ะ พิซซ่าอะไรนะจ๊ะ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ไอ้ผักนี่มัน พิซซ่าหน้าผัก ล็อกเก็ตสลัด ของโปรดเขาละจ้ะซดเป็นบะหมี่เลยค่ะ โคตรอร่อยผักสดติดคอ อันนี้ไม่เหลือเลยเนี่ย สุดจริงนะสุดจริงนะ
เจมส์ลิฟเนี่ย เขากำลังจัดสรรปันจอนนะ คือมันจะมาแบบใครมากกว่าใครมันแบบ ไม่ได้คือเขาแบ่งมาให้แล้วเราต้องเสี่ยงดวงใช่ปะ พี่ขับ แชโดว์ เด็กได้กินพิซซ่าแล้วครั โอ้ บ ตื่นมาได้กินพิซซ่าสมใจแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหม สารจัง กดกินพิซซ่าครับ เดมด โอ้ ล็อกเก็ตสลัด ของโปรดเขาละจ้ะ พิซซ่าแบบเด็ก อร่อยไหมลูกอันนี้ซื้อมาจากไหนบอกเมสซี่ซื้อมาจากไหน เจเว่น เซเว่น พิซซ่าเซเว่นอร่อยไหมพิซซ่าเซเว่นอร่อยไหมลูกอร่อยไหม หน้าคว่ำแล้วลูกหน้าคว่ำแล้วค่ะ กินแค่นี้แหละเนาะลูกเนาะแค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว ก็จะมีแต่ต่างชาติ ๆ วันสุดท้ายแล้วครับ ต้องกลับไปทำงานแล้ว อยากพูดแดด ต้องกลับก็คือต้องกลับไม่ต้องกลับไปทำงานได้ไหมฮะ ที่โรงแรมนี้มีอาหารเช้าครับ ทุกคนดีใจอย่างกับเด็กน้อยยาอ่อนตัวมาจ้าแกกินหวาน มาแล้ว มาก วางคืน ไป ถือไป ให้ลุงเนี้ยดูโชว์ลุงเนี้ยสิ เบาหวานขึ้นตาแล้วครับ เดินดูลูก น่ากินไหมของแม่น่ากินไหม นี่ของปะโจ อยากสั่งอ่ะเพราะว่าข้ารู้สึกว่าโรงแรมพวกเนี้ยชอบทำผัดไทยอร่อยอ่ะ หมูดีนมันน่าจะเผ็ดอ่ะลูกหนูกินไส้กรอกเนาะ ทันไหมป้า ต้องรีบไปขึ้นเรือแล้วครับ ตอนเช้าหลังจากทานอาหารเสร็จก็มีเซตโฟโต้ชูตของแต่ละคน อย่าลืมทางค่ะข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วย เด็กเร็วเด็ก สถานการณ์ตึงเครียดแล้วครับ เพราะว่าท่าเรือเมื่อกี้อะไรนะ ซีทราน สีทาน เฟอร์รี่ เต็มหมดต้อง ถั่วต้ม ได้ตอนบ่ายกำลังจะไปอีกที่หนึงครับ แต่ต้องขึ้นเครื่องกิน รอดู ต้องขึ้นเครื่องที่สุราษฎร์ ว่าต้องซื้อตั๋วใหม่เหมือนตอนไปเวียดนามไหมเหตุการณ์จะซ้ำรอยไหมครับ ค่ะจะสอบถามรอบป้า สุขสถานการณ์ครับ ใกล้ ต่อให้ได้ขึ้นเรือรอบบ่ายก็ไม่ทันอยู่ดี เอ้ยรอบเที่ยงใช่ไหม ก็ไม่ทันอยู่ดีครับ ตอนนี้ เพราะว่าแบบก่อนจะออกมาก็บ่ายสอง ดีเลยมากเลย ซื้อตั๋วใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ทำไมมันไม่ขึ้นวะหามบินแต่ยังคงสนุกสนานอยู่คนเดียวนะจ๊ะ คนอื่นเขาเซ็งกับการตกเครื่องมาก ไอเด็กนี่ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น เด้อครับ ดื้อมาก กลับห้องแล้วครับ ดูสวัสดิภาพ เหนื่อยมากเลย เหนื่อยไหม เนี่ยมีแต่ไอ้เด็กเนี่ยแหละที่ไม่เหนื่อย ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายหน้ากูไปอยู่กับป้าตกอยู่ที่จานมึงแน่สุดชิ้นหน้ากูไม่เอาแล้วงั้นนะเอาหน้าฉันไปบ้าเดี๋ยวมึงฉันไปอันนี้ของฉันจ้าอันนี้ของป้าจ้ามาป้านะจ้า ใส่หน้าให้ป้าด้วย ขอบคุณค่ะ ผักไปอยู่กับลุงเน้นหมดเลยใช่ไหม เอ เนี่ย อใช่ว่าฉันชอบผัดกูถามจริงๆ อย่าถ่าย